เรื่องย่อฉบับเต็มสกุณาซ่อนรักทางช่องวัน31ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีตอนที่ 1เป็นเรื่องราวของเซิร์นลูกสาวของเจ้าสัวกวงเจ้าของธุรกิจค้าข้าวเธอไม่เคยรู้จักความรักเพราะถูกพ่อปิดกั้นจนเธอได้มาเจอกับหลวงสัมพันธ์พาณิชย์ข้าราชการหนุ่มมาดโกอนาคตไกลทั้งสองตกหลุมรักกันสุดท้ายทั้งสองก็แต่งงานกันทั้งคู่เริ่มต้นคืนวิวาห์ด้วยไฟรักสุดร้อนแรงแต่เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งเมื่อเพิ่มต้องไปราชการที่ปีนังนานถึง3 เดือนทิ้งให้เซินต้องเผชิญชะตากรรมในบ้านอย่างยากลำบากเพราะคุณหญิงพันนีแม่สามีคอยกดขี่เหยียดหยามเธอตลอดเวลาสิ่งเดียวที่ทำให้เซินประคองสติอยู่ได้คือการรอคอยอ้อมกอดและรดรักจากสามีเมื่อถึงวันที่เพิ่มกลับมาทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเย็นชาเมินเฉยและปฏิเสธสัมผัสจากเซินอย่างสิ้นเชิงแม้เขาจะซื้อรถยนต์จากอิตาลีและพาโทนกลับมาจากปีนังให้มาเป็นคนขับรถให้กับเซินแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับความเมินเฉยของเขาวันต่อมาเซินจะกลับไปที่บ้านของเจ้าสัวกวงเพื่อกลับไปเยี่ยมพ่อแต่คุณหญิงพันนีก็โวยวายหาว่าเธออยากใช้รถจึงไม่ยอมให้เธอไปและใช้ให้ไปทำงานในครัวเซินจึงรับปากเพื่อตัดปัญหาแต่สุดท้ายก็แอบออกไปจนได้ทำให้คุณหญิงพันนีโกรธมากเมื่อเซินกลับมาที่บ้านเจ้าสัวก็โวยวายว่ากลับมาทำไมเซินก็ได้แต่แอบน้อยใจที่พ่อไม่เป็นห่วงเธอบ้างเลยเซินมาคุยกับลังเรื่องที่เพิ่มไม่สนใจและเมินเฉยต่อเธอลังจึงแนะนำให้ต้มยาให้เพิ่มกินทุกอย่างอาจจะดีขึ้นขากลับเซินจึงให้โทนไปซื้อยามาต้มให้กับเพิ่มเมื่อซื้อยาเสร็จโทนเห็นว่าเซินหิวเลยพาไปกินบะหมี่เซินจึงปรึกษากับโทนเพราะเธอไม่อยากต้มยาที่บ้านของเพิ่มเพราะคุณหญิงพันนีไม่ชอบโทนจึงแนะนำให้ต้มยาที่กระท่อมหลังหนึ่งระหว่างที่ต้มยาสะเก็ดไฟกระเด็นมาโดนเซินโทนจึงเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้ทำให้โทนและเซินรู้สึกดีต่อกันเมื่อเซินกลับมาคุณหญิงพันนีให้เอายาจีนไปทิ้งและเคี่ยนเซินที่ขัดคำสั่งโทนพยายามมาขอรับโทษแทนแต่คุณหญิงพันนีก็ไม่ฟังระหว่างนั้นเพิ่มเมากลับมาแล้วเห็นว่าคุณหญิงพันนีกำลังเคี่ยนเซินก็โกรธมากจึงหักไม้ที่เคี่ยนและประกาศว่าเขาซื้อรถมาให้เซินใช้เซินจะใช้หรือออกไปไหนก็ได้แล้วเพิ่มก็พาเซินออกไปทำให้คุณหญิงพันนียิ่งโกรธมากขึ้นเมื่อกลับเข้าห้องมาเซินก็เอาผ้ามาเช็ดตัวให้กับเพิ่มจากนั้นทั้งสองจะมีอะไรกันแต่เพิ่มกับหยุดและรีบเดินออกจากห้องไปทำให้เซินทั้งโกรธและเสียใจมากตอนที่ 2วันต่อมาเซินยังโกรธเรื่องเมื่อคืนจึงต่อว่าเพิ่มจึงบ่ายเบี่ยงว่าเขารักเซินในแบบของเขาแล้วสั่งให้เธอไปเรียนเต้นรำบ่ายนี้เดี๋ยวโทนจะเป็นคนพาไปและให้ซ้อมเต้นรำกับโทนไปก่อนเพราะเขาไม่ว่างโทนที่แอบดูอยู่จึงได้แต่สงสารเซินบ่ายวันนั้นโทนพาเซินไปเต้นรำระหว่างทางโทนจึงถามถึงเรื่องที่เธอโดนเฆี่ยนเซินจึงตัดบทว่าเธอไม่เป็นไรเมื่อไปถึงบ้านสอนเต้นรำโทนและเซินก็สอนเต้นรำแม้จะเคอะเขินบ้างแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีที่โต๊ะอาหารเย็นคุณหญิงพันนีก็ถามว่าทำไมให้เซินไปเรียนเต้นรำกับคนขับรถพอจินตนาเพื่อนของเรไรมาเล่าให้ฟังเพิ่มจึงบอกว่าเขาไม่ว่างเลยให้เซินไปซ้อมกับโทนจากนั้นเพิ่มและคุณหญิงพันนีก็ทะเลาะกันเพราะคุณหญิงเห็นว่าไม่เหมาะสมเมื่อกินข้าวเสร็จเซินก็มาคุยกับเพิ่มเรื่องการซ้อมเต้นรำว่าควรหาที่ใหม่ที่เปิดสอนเสาร์อาทิตย์เธอจะได้ซ้อมกับเพิ่มเพราะดูจะเหมาะสมกว่าแต่เพิ่มก็ยืนยันให้ซ้อมที่เดิมเพราะเขาไม่ว่างจากนั้นเซินก็ขอซ้อมเต้นรำกับเพิ่มแต่เขาไม่ซ้อมด้วยแล้วตัดบทว่าเขาเต้นรำเป็นแล้ววันต่อมาเซินมาซ้อมเต้นรำและบังเอิญเจอกับจินตนาจึงทักเธอที่เธอเอาเรื่องของเซินไปเล่าให้เรไรฟังทำให้จินตนาหน้าเจือนแล้วรีบแยกออกไปจากนั้นโทและเซินก็มาซ้อมเต้นรำถ้าเต้นรำถึงเนื้อถึงตัวเซินจึงปฏิเสธแต่ครูไม่ยอมเพราะกลัวว่าถ้าถึงวันจริงแล้วจะวางมือไม่ถูกเซินจึงยอมเซินมาซ้อมเต้นรำคนเดียวที่บ้านแล้วสะดุดคุณหญิงพันนีมาเห็นก็หัวเราะย้อและเน็บแนมเซินจึงสวนกลับทำให้คุณหญิงโกรธออกไปวันต่อมาเรไรเวียนหัวและหน้ามืดจึงให้หมอมาดูอาการปรากฏว่าเรไรท้องคุณหญิงพันนีดีใจมากจึงเอาส้มที่เซินปอกออกไปให้เรไร
จากนั้นหมอที่ตรวจเรไรก็มาถามเพิ่มว่าที่เขาไปราชการที่ปีนังเป็นยังไงบ้างพอเขามีคุยกับหมอที่นั่นบอกว่ามีราชการคนหนึ่งมารักษาอาการป่วยกับเขาเพิ่มจึงบอกว่าเขาปกติดีไม่ได้เป็นอะไรหมอจึงขอตัวกลับไปจากนั้นเซินก็มาฝึกซ้อมเต้นรำกับโทนทุกวันและช่างก็มาวัดตัวและตัดชุดเซินจึงเอาชุดมาลองใส่เธอจึงบอกให้เพิ่มเอาชุดมาลองว่าเหมาะสมกันไหมเพิ่มบอกว่าไม่ว่างแล้วตัดบทออกไปวันต่อมาโทนพาเซินมากินข้าวโทนเห็นเซินเหม่อจึงถามเธอจึงตัดบทว่าเธอไม่เป็นไรแล้วให้รีบกินจะได้ไปซ้อมเต้นรำต่อเมื่อซ้อมเต้นรำเสร็จโทนก็ชวนเซินไปพักเหนื่อยที่ทุ่งนาเราให้กลับตอนแรกเซินจะรีบกลับแต่สุดท้ายเธอก็ยอมไปเมื่อมาถึงโทนและเซินก็มานั่งคุยกันเรื่องเต้นรำเซินบอกว่าเธอชอบท่าวอลเพราะมันปลิวไปปลิวมารู้สึกบินได้เหมือนนกจากนั้นเซินก็ขึ้นมายืนเต้นรำบนแคร่แต่อยู่ๆแคร่กับหักทำให้เซินขาแพลงโทนจึงพาเซินมาพักบนเตียงแล้วทายาให้จากนั้นเซินก็เผลอหลับไปเมื่อเซินหลับโทนก็ไปอาบน้ำระหว่างนั้นเซินตื่นเซินจึงเดินออกไปดูเมื่อโทนกลับมาเซินจึงบอกให้รีบกลับวันต่อมาช่างตัดชุดเอาชุดที่แก้มาส่งคุณหญิงพันนีจึงรับไว้ให้พร้อมแผนการร้ายบางอย่างเซินกำลังแต่งหน้าเตรียมตัวไปงานเพิ่มเกาเครื่องประดับชุดไข่มุกมาให้เพื่อแต่งไปงานเมื่อเซินแกะชุดดูก็พบว่าชุดขาดรุ่งริ่งเซินโกรธมากจึงมาหาคุณหญิงพันนีแล้วบอกว่าต้องมีตัวอะไรหลุดเข้ามาจึงกัดชุดของเธอขาดหมดคุณหญิงโกรธและร้อนตัวแต่เซินก็บอกว่าไม่เป็นไรเธอมีชุดสำรองอยู่เมื่อแต่งตัวเสร็จก็ลงมาพอคุณหญิงพันนีเห็นชุดจีนที่เซินแต่งมาก็โกรธมากเพราะกลัวว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูลคุณหญิงจึงเอาน้ำสาดใส่เซินแต่เพิ่มพาเซินหลบทันแล้วรีบพาเซินออกมาทันทีเมื่อมาถึงงานเพิ่มพาเซินมาพบกับท่านชายปิ่นปรีดาเจ้ากระทรวงพาณิชย์ที่เพิ่มทำงานอยู่และท่านหญิงอนงนุชลูกสาวของท่านชายจากนั้นเพิ่มก็พาเซินมาสังสรรค์กับสาวๆแล้วเขาก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนแต่พวกสาวๆไม่ต้อนรับเซินจึงแยกตัวออกมาหน้าคนเดียวแต่พอถึงเวลาเต้นรำท่านชายปิ่นปรีดาให้เพิ่มเต้นรำเป็นเพื่อนท่านหญิงนุชเพิ่มเต้นรำกับท่านหญิงนุชจนไม่สนใจเซินจึงเข้าไปถามเพิ่มและขอเพิ่มคืนเพื่อกลับมาเต้นรำกับเธอเพิ่มกับต่อว่าเซินว่าเสียมารยาทแล้วไล่เซินออกจากงานไปเซินออกมานั่งรอในสวนจึงมาเจอกับโทนจึงถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเซินโกรธจึงสั่งให้โทนขับรถไปส่งเธอที่บ้านแล้วค่อยวนรถกลับมารับเพิ่มแต่บังเอิญทำนองเพลงวอลขึ้นเซินจึงชวนโทนเต้นรำระหว่างที่เต้นรำเซินล้มลงโทนกับเซินจึงจูบกันตอนที่3เพิ่มตามหาเซินเพื่อตามเธอไปเต้นรำในงานโทนจึงออกมารับหน้าแล้วพาเพิ่มไปทางอื่นเพิ่มเห็นเสื้อของโทนเลยย่าจึงเอ่ยถามโทนจึงบ่ายเบี่ยงแล้วพาเพิ่มไปหาเซินส่วนเซินที่แอบอยู่จึงรีบไปรอที่รถพอเพิ่มเจอเซินก็จะพาเธอเข้าไปเต้นรำแต่เซินไม่ยอมเข้าไปในงานโดยอ้างว่าเธอง่วงนอนแล้วเพิ่มและเซินจึงกลับบ้านไปด้วยกันระหว่างทางโทนพยายามเตือนเซินว่ามีใบไม้ติดผมเซินจึงรีบหยิบออกเมื่อเซินกลับมาก็นอนไม่หลับพอรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันต่อมาที่โต๊ะอาหารคุณหญิงพันนีต่อว่าเซินเรื่องชุดที่แต่งไปงานทำให้เพิ่มไม่พอใจจึงออกไปทำงานส่วนเซินก็ถูกต่อว่าต่อเธอจึงขอตัวออกไปเซินยืนที่ระเบียงและบังเอิญเห็นโทนเธอจึงหลบหน้าเขาจันเบ่าในเรือนมาเห็นจึงชวนเธอไปเก็บดอกไม้มาจัดแจกันระหว่างนั้นบ่าวอีกคนก็มาตามจันให้ไปทำงานในครัวจันจึงรีบไปเซินกำลังจะกลับเข้าบ้านโทนก็มาดักรอเพื่อไต่ถามเรื่องที่เซินหลบหน้าเขาเซินจึงบอกให้เขาลืมเรื่องเมื่อคืนเพราะเธอรู้สึกผิดกับเพิ่มมากจากนั้นเซินก็รีบเข้าบ้านไปคุณหญิงพันนีตามเรไรให้มาพบแต่ตอนที่เรไรลงบันไดกับลื่นฟักทองโบดทำให้ตกบันไดจนแทงลูกเมื่อเติมรู้ก็รีบกลับมาบ้านทันทีทุกคนในบ้านต่างสงสัยว่าเป็นความผิดของเซินที่ทำฟักทองบดอาหารของคุณพระโหกแม่เซินจะอธิบายยังไงทุกคนก็ไม่ฟังแม่เพิ่มจะช่วยอธิบายแต่ก็ไม่มีใครฟังเซินโกรธจึงแกล้งยอมรับเพื่อให้เรื่องจบไปทำให้คุณหญิงพันนีและเติมโกรธเซินมากเรไรขอให้เติมอยู่กับเธอก่อนแต่เติมลางานแค่ครึ่งวันจึงต้องรีบกลับไปทำงานก่อน
ด้วยความโกรธที่ยังครุกรุ่นของเติมจึงเข้าไปข่มขืนเซินแต่คุณหญิงพันนีและชินเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันคุณหญิงพันนีห้ามเซินบอกใครกับเรื่องที่เกิดขึ้นเซินจึงโกรธออกไปจากนั้นคุณหญิงจึงหันมาต่อว่าเติมแต่เติมก็ไม่สนใจและรีบกลับไปทำงานคุณหญิงจึงหันมาสั่งชินว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดเพราะเธอไม่อยากให้เรไรกับเพิ่มรู้เรื่องนี้ด้วยความอึดอัดใจชินจึงเอาเรื่องทั้งหมดมาเล่าให้โทนฟังเมื่อโทนรู้ก็รีบปีนขึ้นไปหาเซินที่ห้องด้วยความเป็นห่วงแต่เซินกลับต่อว่าโทนที่ปีนขึ้นไปหาเธอระหว่างนั้นเพิ่มกลับมาพอดีเซินจึงให้โทนรีบปีนกลับลงไปแล้วเธอก็มาเปิดห้องให้กับเพิ่มและอ้างว่าเธอกำลังอาบน้ำอยู่เพิ่มเห็นเศษดินบนพรมจึงถามเซินจึงอ้างว่าเธอเอารองเท้ามาเช็ดบนห้องพรมจึงเลอะจากนั้นด้วยความเมาเพิ่มก็หลับไปวันต่อมาด้วยความอึดอัดใจโทนจึงมาขอลาออกกับเพิ่มจึงตบโทนและไม่ยอมให้เขาลาออกและอ้างเรื่องค่ารักษาแม่ของโทนจึงจำต้องทำงานต่อไปโทนขับรถพาเซินมาซื้อของแต่ระหว่างทางเซินสั่งไม่ให้โทนตามไปช่วยเหลือเธออีกจากนั้นเซินก็มาซื้อน้ำหอมให้กับเพิ่มพนักงานจึงแนะนำน้ำหอมจากฝรั่งเศสให้แต่ท่านหญิงอนงนุชมาซื้อน้ำหอมตัดหน้าเซินจึงมีเรื่องตบตีกันจากนั้นเซินก็รีบกลับบ้านไปเมื่อเพิ่มรู้เรื่องก็รีบมาตามตัวเซินไปขอโทษท่านหญิงอนงนุชท่านหญิงโกรธมากจึงให้เซินกราบขอโทษที่พื้นและกำชับว่าถ้าเธอไม่ทำเธอและเพิ่มได้เดือดร้อนแน่เซินจึงยอมกราบขอโทษท่านหญิงจะเอาน้ำหอมขวดนั้นมาให้เพิ่มและนัดเขาดินเนอร์พรุ่งนี้ทำให้เซินโกรธมากเมื่อกลับบ้านมาเซินจึงเก็บของจะกลับบ้านของเธอแต่เพิ่มไม่ยอมเซินกับเพิ่มจึงทะเลาะกันอย่างรุนแรงถึงขนาดที่เพิ่มตบเซินและไล่เซินให้ออกไปให้พ้นหน้าเขาเซินโกรธและเสียใจมากจึงให้โทนพาไปที่กระท่อมปลายนาจากนั้นทั้งโทนและเซินก็มีอะไรกันเมื่อเซินกลับมาก็พยายามทำตัวให้ปกติที่สุดวันต่อมาเพิ่มฝากบ่าวไปบอกคุณหญิงพันนีว่าเย็นนี้เขาจะไปดินเนอร์กับท่านหญิงนุชแม้เซินจะนั่งอยู่ตรงนั้นแต่เพิ่มก็ไม่สนใจจากนั้นโทนก็ขับรถพาเซินมาที่กระท่อมปลายนาเพื่อให้เซินสบายใจเซินรู้สึกว่าเพิ่มเปลี่ยนไปเธอจึงขอร้องให้โทนอย่าเปลี่ยนไปเหมือนเพิ่มโทนจึงจูบยืนยันว่าเขาไม่มีทางเปลี่ยนไปและจะรักเซินเพียงคนเดียวตอนที่4ในอดีตเพิ่มและเติมมาคุยกับคุณพาพิพัฒน์รัชดาผู้เป็นพ่อให้แบ่งสมบัติให้กับพวกเขาพอเพิ่มและเติมจะเอาสมบัติเหล่านั้นไปลงทุนค้าขายแต่คุณพาไม่ยอมเพราะครอบครัวเป็นข้าราชการมารุ่นต่อรุ่นจึงไม่สนับสนุนให้ไปค้าขายคุณพาจึงประกาศว่าถ้าเขายังไม่ตายเขาจะไม่แบ่งสมบัติให้กับเพิ่มและเติมจนถึงปัจจุบันที่คุณพานอนติดเตียงเพิ่มจึงมาบอกกับคุณพระว่าเขายังรออยู่ทำให้คุณพระโกรธเพิ่มมากส่วนเซินยิ่งนับวันยิ่งห่างเหินกับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแม้จะนอนเตียงเดียวกันแต่เธอก็ยังคิดถึงรถรักของโทนพาเซินมาเที่ยวทะเลและต่างคิดข้ออ้างเพราะมากันไกลมากเผื่อมีคนถามจากนั้นทั้งสองก็เล่นน้ำทะเลด้วยกันที่บ้านพิพัฒน์รัชดาเพิ่มกลับมาเร็วเมื่อไม่เห็นรถของเซินก็เอะใจถึงความสัมพันธ์ของโทนและเซินคุยกับโทนว่าไม่ได้หลอกตัวเองอยู่ใช่ไหมพอช่วงเวลาดีๆอยู่กับเธอได้เพียงไม่นานทั้งสองจึงคุยกันว่าจะทำทุกช่วงเวลาที่มีอยู่ให้ดีที่สุดจากนั้นทั้งสองก็รีบกลับเพราะกลัวจะกลับถึงบ้านค่ำแล้วทุกคนจะสงสัยเมื่อเซินกลับมาที่บ้านเติมก็เข้ามาเหน็บว่าเดี๋ยวนี้เธอออกจากบ้านทุกวันเซินจึงบอกว่าถ้าเธออยู่ก็มีแต่คนกลั่นแกล้งและทำร้ายเติมจึงบอกให้ลืมเรื่องเหล่านั้นไปและอ้างว่าจะขอยืมรถบ้างเซินจึงให้เติมไปขอเพิ่มเองแต่เติมก็ยังไม่วายเหน็บเรื่องความสัมพันธ์ของโทและเซินจึงตัดบทและขอตัวไปป้อนอาหารคุณพระเพิ่มที่แอบฟังอยู่จึงได้แต่สงสัยทางด้านโทนก็ไปซ้อมต่อยมวยเพิ่มที่ผ่านมาจึงมาทักว่าโทนเครียดอะไรหรือเปล่าโทนจึงอ้างว่าแค่ออกกำลังกายเพิ่มจึงชวนโทนต่อยมวยเพื่อรื้อฟื้นความหลังสมัยเด็กแต่สุดท้ายโทนก็แพ้เย็นวันนั้นโทนมากินข้าวกับพวกเบาชินจึงถามว่าแต่ละวันเขาขับรถพาเซินไปไหนบ้างโทนจึงอ้างว่าไปช้อปปิ้งหรือไม่ก็กลับบ้านของเซินชินจึงถามต่อว่าวันนี้ไปไหนมาโทนจึงบอกตามที่คิดข้ออ้างกับเซินไว้
วันต่อมาโทนพาเซินมาที่กระท่อมปลายนาทั้งสองเต้นรำอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจากนั้นทั้งสองก็มีอะไรกันแต่ระหว่างที่ทั้งสองมีอะไรกันเซินเห็นว่ามีคนแอบดูอยู่จึงรีบบอกโทนจึงรีบแต่งตัวแล้วออกไปดูแต่ก็ไม่เจอใครทั้งสองจึงรีบพากันกลับเมื่อกลับมาที่บ้านเซินเห็นบ่าวกำลังเช็ดโครนในบ้านเซินถามรายละเอียดกับบ่าวแต่บ่าวไม่รู้จากนั้นเซินก็ได้ยินว่าเพิ่มสั่งให้จันบ่าวในเรือนเอารองเท้าไปเช็ดเพราะรองเท้าของเขาเลอะโคลนมาเซินตกใจมากจึงจะออกไปหาโทนแต่มาเจอกับเติมซะก่อนเซินจึงตัดบทและอ้างว่าจะไปหยิบของที่รถเซินมาคุยกับโทนว่าเธอกลัวว่าคนที่แอบดูอยู่อาจจะเป็นเพิ่มแต่โทนคิดว่าไม่ใช่เพราะถ้าเป็นเพิ่มจริงคงโวยวายไปแล้วแต่โทนกลับคิดว่าอาจจะเป็นเติมพอพักหลังๆมาเติมมักจะจับตาดูเซินโทนจึงบอกว่าเขาจะรีบไปสืบมาให้ทางด้านเติมก็มาเตือนเพิ่มให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ของโทนกับเซินเพราะทั้งสองออกจากบ้านไปด้วยกันทุกวันเพิ่มจึงบอกว่าถ้ามีอะไรเขาจะจัดการทุกอย่างเองแต่ระหว่างนั้นเซินเปิดประตูห้องเข้ามาเติมจึงขอตัวกลับไปเย็นวันนั้นที่โต๊ะอาหารเติมเอาแต่จ้องจับผิดเซินเพิ่มจึงว่าเติมทำให้เติมทะเลาะกับเลไลคุณหญิงพันนีจึงต่อว่าเซินที่ทำให้เติมกับเลไลทะเลาะกันจากนั้นคุณหญิงพันนีก็ถามว่าวันนี้เธอไปไหนมาเซินจึงอ้างว่ากลับไปบ้านมาคุณหญิงจึงแปลกใจพอลังเอาของมาให้ที่บ้านแล้วบอกว่าเธอไม่ได้กลับไปนานแล้วเซินจึงอ้างว่าเธอสนกับลังเธอเข้าไปลังก็ออกมาหาเธอพอดีที่ยังติดใจสงสัยอยู่จึงมาคุยกับโทนเซินที่แอบตามมาจึงส่งซิกบอกทำให้โทนตอบคำถามได้ตรงกับเซินจากนั้นโทนก็ไปอาบน้ำเมื่อออกมาก็เจอกับชินที่ดักรออยู่เพื่อบอกว่าเขาคือคนที่แอบดูโทนกับเซินมีอะไรกันจากนั้นชินก็ขอค่าปิดปากด้วยการมีอะไรกับโทนเมื่อชินเห็นโทนยังไม่พร้อมจึงให้เวลาโทน1 คืนวันต่อมาโทนมาคุยกับเซินและโกหกว่าไม่ใช่คนในบ้านเป็นแค่คนสติไม่ดีคนหนึ่งทำให้เซินสบายใจขึ้นชินมานั่งอ่านข่าวให้คุณหญิงพันนีกับเรไรฟังชินเห็นโทนมาแอบดูจึงแกล้งพูดเรื่องชู้ทำให้โทนร้อนใจมากคืนนั้นโทนนั่งกินเหล้ายอมใจก่อนไปหาชินเมื่อโทนมาหาชินทั้งสองเกือบจะมีอะไรกันแต่โทนอ้างให้ชินไปอาบน้ำก่อนชินจึงยอมเมื่อชินอาบน้ำเสร็จแล้วออกจากห้องน้ำมาก็ถูกแทงจนตายตอนที่5บอกเลยว่าตอนนี้เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆที่บ้านพิพัฒน์รัศดาคุณหญิงพันนีเริ่มสงสัยหนักเพราะชินหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยถามใครก็ไม่มีใครรู้ว่าไปไหนแต่โทนกลับรีบบอกว่าชินร้องไห้คิดถึงบ้านเลยเก็บเสื้อผ้าหนีกลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนทำให้คุณหญิงโกรธชินมากคิดว่าหนีงานไปแบบไม่ลาต่อมาเซินจะไปตลาดเลยให้โทนขับรถไปส่งแต่โทนกลับอ้างว่ารถเสียท่าทางยังดูมีพิรุธจนเซินเริ่มสงสัยโทนจึงรีบตัดบทแล้วขับรถออกไปทันทีสุดท้ายเซินเลยนั่ง3 ล้อไปตลาดเองแต่ระหว่างทางกลับบ้านเซินดันเห็นรถจอดอยู่ในป่าข้างทางพอลงไปดูก็แทบช็อกเพราะเห็นโทนกำลังฝังศพชินอยู่เซินตกใจสุดขีดรีบวิ่งหนีแต่โทนรู้ตัวเลยรีบวิ่งตามไปพยายามอธิบายทุกอย่างให้ฟังหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปหลบฝนอยู่บนรถแล้วทั้งสองก็มีอะไรกันด้านที่บ้านพิพัฒน์รัศดาคุณหญิงพันนียังคงบ่นถามหาชินไม่หยุดแต่เพิ่มกลับพูดขึ้นมาว่าไม่ต้องรอแล้วเพราะชินอาจไม่กลับมาอีกคุณหญิงจึงบอกว่าชินยังไม่ได้รับเงินเดือนเดี๋ยวก็คงกลับมาเองไม่นานก็มีจดหมายจากทางบ้านของชินส่งมาถามข่าวเพราะชินไม่ได้กลับบ้านนานมากทำให้คุณหญิงเริ่มรู้สึกแปลกใจขึ้นมาส่วนเซินเองก็เริ่มเครียดและหวาดกลัวว่าความลับเรื่องชินจะถูกเปิดเผยเพิ่มที่ได้ยินเข้าเลยแนะนำว่าให้ตอบจดหมายกลับไปแค่ว่าชินไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วคืนนั้นเซินเก็บเอาไปฝันร้ายฝันว่าชินไปบอกเพิ่มเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับโทนทำให้เซินยิ่งกลัวว่าความลับทั้งหมดจะแตกวันต่อมาเซินจึงตัดสินใจบอกเลิกความสัมพันธ์กับโทนพยายามดึงทุกอย่างกลับมาอยู่ในจุดเดิมให้เหลือแค่ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับคนขับรถเท่านั้นแต่เรื่องกลับยิ่งวุ่นกว่าเดิมเพราะหลายวันต่อมาเซินเกิดอาการหน้ามืดจนเกือบเป็นลมพอหมอมาตรวจถึงรู้ว่าเธอตั้งท้องได้2 เดือนแล้วเซินตกใจมากเพราะหลังกลับมาจากปีนังเธอไม่เคยมีอะไรกับเพิ่มอีกเลยจึงกลัวว่าเพิ่มจะรู้ว่าลูกในท้องเป็นลูกของโทนแต่ผิดคาดเพราะเพิ่มกลับนิ่งเฉยไม่ถามเลยว่าใครคือพ่อของเด็กแถมยังยอมรับเด็กคนนี้เป็นลูกของตัวเองอีก
ทำให้เซินทั้งตกใจทั้งอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่คุณหญิงพันนีพอรู้ว่าเซินกำลังท้องก็ดีใจกว่าใครทั้งหมดถึงขั้นเปลี่ยนมาดูแลเอาใจใส่เซินมากขึ้นเพราะกำลังจะได้มีหลานและหลังจากนั้นเพิ่มก็ไปรับยาแทนเซินก่อนนำยาไปให้คุณพระพร้อมแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้เซินตั้งท้องแล้วหลังรู้ว่าเซินตั้งท้องบรรยากาศบนโต๊ะอาหารของบ้านพิพัฒน์รัศดาก็เต็มไปด้วยความดีใจทุกคนต่างพากันเอาอกเอาใจเซินเป็นพิเศษมีเพียงเรไรที่แอบอิจฉาและคอยพูดเหน็บแนมเธออยู่ตลอดคุณหญิงพันนีจึงพูดขึ้นมาว่าถ้าเรไรอยากให้เด็กมีเพื่อนก็รีบมีลูกเสียทีหลังจากนั้นเซินกำลังจะเดินขึ้นห้องแต่เรไรที่ยังฝังใจคิดว่าเซินเป็นต้นเหตุทำให้ตัวเองตกบันไดจนแท้งลูกจึงพยายามผลักเซินให้ตกบันไดเหมือนกันโชคดีที่เพิ่มมาเห็นเข้าพอดีจึงรีบเข้ามาช่วยเซินไว้ทันเพิ่มโกรธมากจนตบเรไรต่อหน้าทุกคนด้านเติมพอเห็นภรรยาถูกตบก็เดือดทันทีจนมีเรื่องชกต่อยกับเพิ่มอย่างรุนแรงจันเห็นท่าไม่ดีจึงรีบไปตามโทนมาช่วยห้ามพอคุณหญิงพันนีออกมาเห็นลูกชายทั้งสองคนกำลังต่อยกันก็ถึงกับตกใจมากเมื่อโทนมาถึงก็รีบเข้ามาช่วยแยกทั้งคู่ก่อนที่เพิ่มจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณหญิงฟังพอรู้ว่าเรไรพยายามทำร้ายเซินคุณหญิงก็โกรธจัดจนตบเรไรอีกคนเรไรทั้งโกรธทั้งอับอายรีบวิ่งหนีขึ้นห้องไปทันทีพอกลับเข้าห้องเติมก็ต่อว่าเรไรอย่างหนักที่คิดทำร้ายเซินจากนั้นทั้งสองก็ตัดสินใจจะรีบมีลูกให้ทันเซินกับเพิ่มเพราะไม่อยากเป็นรองอีกฝ่ายวันต่อมาเซินให้โทนขับรถพาไปบอกข่าวดีกับเตี่ยที่บ้านว่าเธอกำลังตั้งท้องแต่ระหว่างทางทั้งคู่กลับมีปากเสียงกันเพราะโทนพูดขึ้นมาว่าเด็กในท้องคือลูกของเพิ่มคำพูดนั้นทำให้เซินเสียใจมากขณะที่ทางฝั่งเพิ่มเห็นโทนขับรถออกมากับเซินก็ได้แต่มองเงียบๆก่อนจะหันไปตั้งใจทำเตียงเด็กสำหรับลูกที่กำลังจะเกิดมาแทนเมื่อเซินกลับมาถึงบ้านและบอกข่าวเรื่องท้องกับเตี่ยกลับไม่ได้รับความยินดีอย่างที่คิดเพราะเตี่ยถึงกับตกใจและตบหน้าเซินทันทีพร้อมถามว่าเด็กในท้องเป็นลูกใครเพราะความจริงแล้วเพิ่มเป็นหมันมาตั้งแต่อยู่ปีนังจากนั้นเตี่ยก็ยอมเล่าความจริงว่าตัวเขาเองเป็นคนจ้างคนไปดักทำร้ายเพิ่มเรื่องธุรกิจแต่ลูกน้องดันลงมือหนักเกินไปจนทำให้เพิ่มไม่สามารถมีลูกได้อีกเซินถึงกับช็อกกับเรื่องที่เพิ่งรู้หลังจากนั้นเตี่ยสั่งให้ลังไปต้มยาทำแท้งให้เซินเพราะกลัวว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นปัญหากับธุรกิจในอนาคตแม้เซินจะพยายามขอร้องแค่ไหนแต่เตี่ยก็ไม่ยอมใจอ่อนด้านโทนที่มารอรับเซินคนใช้ในบ้านก็บอกให้กลับไปก่อนเพราะเซินจะกินข้าวที่บ้านและเดี๋ยวจะมีคนขับรถไปส่งเองโทนจึงจำใจกลับไปแต่ความจริงแล้วลังไม่ได้ทำตามคำสั่งเจ้าสัวกวงเพราะยาที่เซินกินไม่ใช่ยาทำแท้งทำให้เด็กในท้องปลอดภัยส่วนเลือดที่เอาไปให้เจ้าสัวกวงดูก็เป็นแค่เลือดหมูที่ลังใช้หลอกเท่านั้นและเมื่อเซินกลับมาถึงบ้านพิพัฒน์รัศดาเธอก็เห็นโทนกับเพิ่มกำลังคุยอะไรกันบางอย่างอยู่จึงรีบแอบเข้าไปฟังด้วยความสงสัยเรื่องราวในตอนที่6เรียกได้ว่าเป็นอีกตอนที่ดราม่าหนักมากเพราะเซินที่แอบฟังเพิ่มกับโทนคุยกันอยู่ก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าที่แท้เพิ่มเป็นคนจ้างโทนมาเพื่อให้มาทำให้เธอตั้งท้องด้านโทนพยายามขอเพิ่มว่าถึงเรื่องจะเป็นแบบนี้เขาก็อยากอยู่ดูแลเซินกับลูกต่อและสัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้เด็ดขาดแต่เพิ่มไม่ยอมเขายื่นเงินให้โทนแล้วบังคับให้กลับปีนังไปเสียเซินที่ได้ยินทุกอย่างกับหูตัวเองทั้งเสียใจทั้งช็อกจนตัดสินใจหนีออกจากบ้านทันทีโดยคนที่ช่วยเธอกลับกลายเป็นเรไรเพราะเรไรคิดว่าถ้าไม่มีเซินอยู่ในบ้านเธอก็จะได้เป็นสะใภ้คนเดียวของบ้านหลังนี้หลังหนีออกมาเซินก็ไปหาลังทันทีขณะที่ทางฝั่งเพิ่มพอรู้ว่าเซินหายตัวไปก็ร้อนใจมากรีบไปตามโทนให้ออกช่วยกันตามหาเซินทั้งคู่ไปถึงบ้านเจ้าสัวกวงแต่ลังออกมารับหน้าแทนพร้อมโกหกว่าเซินไม่ได้อยู่ที่นี่พอเพิ่มกับโทนกลับออกไปลังก็รีบแนะนำให้เซินหนีไปอยู่กับผิงผิงญาติของลังที่สุพรรณบุรีเพื่อความปลอดภัยส่วนโทนก็พาเพิ่มไปตามหาเซินที่กระท่อมปลายนาแต่ก็ไม่พบตัวเธอทำให้เพิ่มเครียดและระเบิดความในใจออกมาว่าเขาเองก็อยากมีความสัมพันธ์กับเซินเหมือนสามีภรรยาทั่วไปแต่เขาทำไม่ได้มันทรมานมากโทนจึงได้แต่คอยปลอบใจเพิ่มอยู่ข้าง
เมื่อกลับถึงบ้านเพิ่มก็เริ่มต่อว่าทุกคนที่เคยทำร้ายจิตใจเซินทั้งเรไรที่ชอบพูดเหน็บแนมเติมที่ชอบทำตัวรุ่มร่ามกับเซินรวมถึงคุณหญิงพันนีที่เอาแต่กดดันและตำหนิเธออยู่เสมอหลังจากนั้นเพิ่มก็นั่งเสียใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้านโทนเองก็ออกตามหาเซินทั้งคืนด้วยความเป็นห่วงจนเริ่มเอะใจกับท่าทีของลังจึงแอบมาดูอยู่แถวบ้านเซินเช้าวันต่อมาลังมาปลุกเซินให้รีบเตรียมตัวออกเดินทางก่อนจะมอบปืนให้เธอเอาไว้ป้องกันตัวเพราะผู้หญิงเดินทางคนเดียวมันอันตรายพอเซินออกจากบ้านโทนที่แอบดูอยู่ก็รีบขับรถตามไปทันทีแต่เซินที่กำลังตกใจและจนมุมจึงหยิบปืนออกมาขู่โทนก่อนยิงไป1 นัดกระสุนเฉี่ยวแขนโทนจนได้รับบาดเจ็บแล้วเซินก็รีบนั่ง3 ล้อหนีไปแต่ด้วยความเป็นห่วงเซินก็ตัดสินใจย้อนกลับมาหาเขาอีกครั้งเพื่อฟังความจริงทั้งหมดจากปากโทนจึงเล่าทุกอย่างว่าจริงๆแล้วเพิ่มเป็นคนไปหาเขาถึงปีนังและขอร้องให้ช่วยเรื่องนี้เพราะเพิ่มมีบุญคุณกับเขามากโทนเลยตอบตกลงโดยคิดว่าเป็นแค่งานหนึ่งทำเสร็จก็คงกลับบ้านแต่ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้เจอกับเซินเพราะโทนสารภาพว่าเขาตกหลุมรักเซินตั้งแต่แรกเห็นและยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งรักเธอมากขึ้นทุกวันจนสุดท้ายเขาทำเกินหน้าที่ของตัวเองไปมากโทนยังบอกอีกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาต้องคอยรายงานทุกอย่างเกี่ยวกับเซินให้เพิ่มฟังอยู่ตลอดและเมื่อรู้ว่าตัวเองเริ่มห้ามใจไม่ไหวเขาก็เคยไปขอลาออกกับเพิ่มแต่เพิ่มไม่ยอมทำให้เขาจำเป็นต้องทำเรื่องนี้ต่อไปและความจริงเรื่องชินก็ถูกเปิดเผยในที่สุดเพราะหลังจากเพิ่มรู้ว่าชินรู้ความลับทั้งหมดเขาก็ตัดสินใจฆ่าชินเพื่อปิดปากจากนั้นเพิ่มกับโทนก็ช่วยกันขนศพชินขึ้นรถก่อนที่โทนจะเป็นคนเอาศพไปฝังด้วยตัวเองโทนเสียใจมากเพราะไม่คิดว่าเรื่องทั้งหมดจะเลยเถิดมาถึงขั้นต้องมีคนตายเขายอมรับว่าถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่างานนี้จะจบแบบนี้เขาคงไม่รับงานจากเพิ่มเด็ดขาดทางด้านบ้านพิพัฒน์รัศดาเพิ่มเริ่มอารมณ์เสียหนักเมื่อนกเขาหายตัวไปขณะที่เติมก็ยังไม่วายพูดจาเหน็บแนมเรื่องโทนกับเซินบอกว่าแม้แต่เด็กในท้องก็ยังไม่รู้ว่าเป็นลูกใครกันแน่คำพูดนั้นทำให้เพิ่มเดือดจัดจนมีเรื่องชกต่อยกับเติมอีกครั้งแต่ระหว่างนั้นเองบ่าวก็รีบวิ่งมาบอกว่าอาการของคุณพระสุดหนักพอเพิ่มขึ้นไปเห็นอาการของพ่อเขาก็รีบสั่งให้คนไปตามหมอทันทีเพราะยังไม่อยากให้คุณพระตายจากนั้นเพิ่มก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตพ่อแม้คุณหญิงพันนีและทุกคนจะพยายามห้ามแต่เพิ่มก็ไม่ยอมหยุดส่วนทางฝั่งโทนก็เริ่มเล่าความจริงทั้งหมดให้เซินฟังว่าเหตุผลที่เพิ่มต้องการมีลูกกับเธอเป็นเพราะเรื่องมรดกของคุณพระโทนเล่าว่าเมื่อปีก่อนเพิ่มกับเติมเคยทะเลาะกับคุณพระอย่างหนักเพราะทั้งคู่ขอเงินไปลงทุนทำธุรกิจแต่คุณพระไม่ยอมยกสมบัติให้ทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านยิ่งแย่ลงหลังจากนั้นไม่นานเพิ่มก็บังเอิญไปได้ยินตอนที่คุณพระกำลังเปลี่ยนพินัยกรรมโดยคุณพระตั้งใจจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นของหลวงหลังจากตัวเองเสียชีวิตส่วนบ้านก็จะให้คุณหญิงพันนีอยู่จนสิ้นอายุไขแล้วหลังจากนั้นบ้านก็จะตกเป็นของหลวงเช่นกันที่สำคัญคุณพระตั้งใจจะไม่ยกอะไรให้เพิ่มกับเติมเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ระหว่างนั้นมีคนทักขึ้นมาว่าถ้าคุณพระมีหลานล่ะจะทำยังไงคุณพระจึงเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ว่าหลังจากเขาเสียชีวิตทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของเพิ่มและเติมได้ก็ต่อเมื่อทั้งคู่มีทายาทเท่านั้นแต่ถ้าไม่มีลูกสมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของหลวงเหมือนเดิมทันทีที่เพิ่มได้ยินเรื่องนี้เขาจึงตั้งใจว่าจะต้องมีลูกให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามหลังโทนเล่าความจริงทุกอย่างให้เซินฟังเขาก็ตัดสินใจเลือกเซินและลูกในท้องมากกว่าหน้าที่ที่เคยรับปากเพิ่มเอาไว้ทั้งสองจึงวางแผนจะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่หาดใหญ่ทิ้งทุกอย่างในบ้านพิพัฒน์รัศดาไว้ข้างหลังตอนที่ 7 ที่บ้านพิพัฒน์รัศดาหมอมาตรวจอาการคุณพระและพบว่าชีพจรกลับมาเป็นปกติแล้วแต่ทางด้านเติมกลับเริ่มสงสัยว่าทำไมเพิ่มถึงไม่อยากให้พ่อตายมากขนาดนั้นจนเชื่อว่าเพิ่มต้องกำลังวางแผนอะไรบางอย่างแน่นอนขณะเดียวกันโทนขับรถพาเซินหนีลงใต้ไปที่หาดใหญ่แต่เพราะเริ่มมืดทั้งคู่จึงตัดสินใจขอพักค้างคืนกับชาวบ้านข้างทางเจ้าของบ้านต้อนรับอย่างดีพร้อมจัดอาหารชุดใหญ่มาให้ก่อนที่โทนและเซินจะเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวด้านเติมเองก็นอนไม่หลับเขาเอาแต่คุยกับเรไรถึงพฤติกรรมของเพิ่มที่ดูเป็นห่วงคุณพระผิดปกติจนยิ่งทำให้เขาไม่ไว้ใจมากขึ้น
เช้าวันต่อมาโทนกับเซินตื่นสายผิดปกติและรู้ทันทีว่าถูกวางยาทั้งสองรีบเก็บของเตรียมหนีแต่สองแม่ลูกเจ้าของบ้านกลับเข้ามาขวางเพราะเข้าใจว่าพวกเขาเป็นโจรและโทรเรียกตำรวจโทนกับเซินจึงรีบหนีออกมาแต่ระหว่างทางกลับเจอเพิ่มพร้อมตำรวจดักรออยู่แล้วเพิ่มใส่ความว่าโทนเป็นคนฆ่าชินและขโมยเงินหลบหนีตำรวจจึงเข้าจับตัวโทนทันทีก่อนที่เพิ่มจะขู่เซินว่าถ้าไม่อยากให้โทนถูกตัดสินประหารก็ต้องยอมกลับไปกับเขาเซินจึงจำใจยอมกลับไปด้วยเมื่อกลับถึงบ้านเพิ่มรีบโกหกทุกคนว่าเซินแค่หนีไปอยู่บ้านเพื่อนก่อนจะพาเธอกลับเข้าห้องทันทีหลังจากนั้นเพิ่มพยายามขอโทษกับทุกเรื่องที่ผ่านมาแต่ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงเซินก็ไม่ยอมให้อภัยด้วยความโกรธเพิ่มจึงตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ปีนังรวมถึงเรื่องที่เขาไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วทำให้เซินทั้งตกใจและเสียใจอย่างหนักวันต่อมาเพิ่มถึงขั้นยกงานกับลูกน้อง2 คนมาทำที่บ้านเพื่อคอยเฝ้าเซินตลอดเวลาเพราะกลัวว่าเธอจะหนีไปอีกเขายังให้หมอมาตรวจเซินและลูกเพื่อความปลอดภัยแต่หลังตรวจเสร็จหมอกลับพูดถึงหมอที่ปีนังซึ่งฝากถามว่าแผลของเพิ่มหายดีหรือยังทำให้เพิ่มตกใจทันทีเพราะกลัวความจริงเรื่องที่ตัวเองเป็นหมันจะถูกเปิดเผยสุดท้ายเพิ่มจึงอาสาไปส่งหมอด้วยตัวเองก่อนจะลงมือฆ่าหมอทิ้งอย่างเลือดเย็นทันทีจันกับจวงไปตลาดแล้วก็ได้รู้ข่าวว่าหมอบุญส่งเสียชีวิตแล้วทางด้านที่บ้านพิพัฒน์รัศดาเซินถามเพิ่มถึงเรื่องของโทนเพิ่มจึงบอกว่าเขาช่วยคุยให้แล้วจากโทษประหารจะเหลือแค่ติดคุกถ้าเซินยอมอยู่กับเขาโทนก็จะปลอดภัยหลังจากเพิ่มออกไปจันกับจวงก็รีบมาบอกเซินเรื่องหมอบุญส่งทำให้เซินตกใจมากและมั่นใจทันทีว่าเพิ่มต้องเป็นคนฆ่าหมอบุญส่งแน่นอนเซินจึงรีบเขียนจดหมายถึงโทนแล้วฝากให้จันเอาไปส่งที่ไปรษณีย์แต่ระหว่างที่จันกับจวงกำลังจะเอาจดหมายไปหยอดตู้ก็กลับเจอโทนที่เพิ่งแหกคุกออกมาจันจึงรีบเอาจดหมายให้โทนดีใจมากและตั้งใจว่าจะช่วยพาเซินหนีออกมาให้ได้โทนขอร้องให้จันกับจวงช่วยแต่ในตอนนั้นเองตำรวจก็นำใบปลิวประกาศจับมาติดทั่วตลาดจันกับจวงจึงรีบพาโทนหนีกลับมาซ่อนตัวที่บ้านพิพัฒน์รัศดาขณะเดียวกันเพิ่มเข้าไปหาคุณพระผู้เป็นพ่อแล้วพูดทุกอย่างออกมาว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะคุณพระทำพินัยกรรมแบบนั้นขึ้นมาและเขาจะไม่มีวันยอมให้คุณพระตายจนกว่าเขาจะได้มรดกหลังออกมาจากห้องคุณพระเพิ่มก็เจอกับเติมที่มายืนดักรออยู่เติมจึงแอบเหน็บว่าช่วงนี้เพิ่มดูมีความลับเยอะเหลือเกินต่อมาเติมเข้าไปคุยกับเซินและแอบถามว่าเด็กในท้องเป็นลูกของใครเซินจึงโกหกว่าเป็นลูกของเพิ่มแต่เมื่อเพิ่มมาเห็นทั้งคู่คุยกันก็เริ่มระแวงว่าความลับเรื่องลูกของเซินจะถูกเปิดเผยเขาจึงจับเซินขังไว้ในห้องนอนทันทีคุณหญิงพันนีมาเห็นเข้าจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เพิ่มกลับปฏิเสธว่าไม่มีอะไรคุณหญิงพันนีจึงพยายามพูดหวานล้อมว่าถ้าใครรักเราจริงสุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาเราเองแต่เพิ่มก็ไม่ยอมฟังทางด้านจันกับจวงก็แอบมาบอกโทนว่าเซินถูกขังอยู่ในห้องโทนจึงตัดสินใจปีนเข้าไปหาเซินและบอกว่าเขาจะพาเซินหนีออกไปแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะมันอันตรายเกินไปแต่ในจังหวะนั้นเองเพิ่มก็เดินมาที่ห้องของเซินพอดีตอนที่8เพิ่มเอาอาหารมาให้เซินบนห้องนอนพร้อมกับป้อนข้าวให้เธอด้วยตัวเองเซินจึงต้องพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดเพราะกลัวว่าเพิ่มจะรู้ว่าโทนแอบซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงคืนนั้นเพิ่มนอนกอดเซินและพยายามจะมีอะไรกับเธอแต่เซินรีบห้ามไว้โดยอ้างว่าเธอกำลังท้องอยู่เพิ่มจึงยอมถอยเช้าวันต่อมาหลังเพิ่มออกจากห้องไปแล้วเซินจึงเรียกโทนให้ออกมาพร้อมบอกว่าเธอพร้อมจะหนีแล้วแต่โทนเป็นห่วงว่าเซินกำลังท้องจึงบอกว่าจะไปเอาบันไดมาให้เธอปีนลงไปอย่างปลอดภัยเมื่อโทนปีนลงมาด้านล่างก็เจอกับจวงทั้งสองจึงช่วยกันพาโทนไปซ่อนที่ห้องเก็บของพร้อมเอาข้าวกับน้ำมาให้แต่พอจันกับจวงออกจากห้องเก็บของก็ดันเจอกับคุณหญิงพันนีพอดีคุณหญิงเห็นท่าทางทั้งคู่มีพิรุธจึงเดินเข้าไปดูในห้องเก็บของแต่กลับไม่เจอใครมีเพียงข้าวกับน้ำวางอยู่คุณหญิงจึงดุทั้งสองว่าแอบเอาของมากินในห้องเก็บของเดี๋ยวหนูจะขึ้นพร้อมสั่งให้เก็บของกลับไปกินในครัวแทนทางด้านเพิ่มกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แต่เจ้าสัวกวงกลับมาขอพบเสียก่อนเจ้าสัวกวงเข้ามาขอโทษเพิ่มกับคุณหญิงพันนีที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเพราะเซินเพิ่มจึงบอกว่าท
ทั้งเซินและเด็กในท้องปลอดภัยดีทำให้เจ้าสัวกวงตกใจมากเพราะเขาเข้าใจมาตลอดว่าเซินแท้งลูกไปแล้วเจ้าสัวกวงจึงขอเข้าไปเยี่ยมเซินแต่เพิ่มรีบขวางไว้และอ้างว่าเซินกำลังพักผ่อนเจ้าสัวกวงจึงจำใจกลับออกไปที่ห้องครัวจันกับจวงกำลังทำบัวลอยและแอบซ่อนจดหมายที่เขียนบอกว่าโทนอยู่ในห้องเก็บของเอาไว้ใต้ฝาครอบอาหารจากนั้นทั้งคู่ก็ไปช่วยกันซ่อมบันไดแต่ป้าเอิบมาเห็นเข้าจึงเริ่มสงสัยจวงจึงรีบพาป้าเอิบออกไปพร้อมฝากให้เอาบัวลอยไปให้เซินแทนขณะเดียวกันเมื่อเจ้าสัวกวงกลับถึงบ้านก็ตรงเข้าไปตบตีหลังด้วยความโมโหที่โกหกเรื่องทำแท้งเซินทั้งสองยื้อยุดกันอย่างรุนแรงจนสุดท้ายเจ้าสัวกวงล้มไปโดนหม้อข้าวต้มร้อนๆหกรถตัวเองทางด้านบ้านพิพัฒน์รัศดาป้าเอิบนำอาหารขึ้นมาให้เซินบนห้องนอนเซินเริ่มร้อนใจที่โทนหายไปนานจึงเดินออกมาดูที่ระเบียงแล้วก็เห็นจันแอบส่งสัญญาณให้ดูที่ฝาครอบจานเมื่อเซินเปิดดูก็พบจดหมายจากนั้นเธอจึงรีบเขียนโน้ตฝากไปหาเติมบอกว่ามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับพินัยกรรมจะเล่าให้ฟังแล้วโยนจดหมายลงไปให้จันจึงรีบเอาไปให้เติมทันทีเมื่อเติมได้รับจดหมายก็รีบพาเรไรขึ้นมาหาเซินจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้ทั้งสองฟังทั้งเรื่องความลับในพินัยกรรมเรื่องที่เพิ่มเป็นหมันและเด็กในท้องก็เป็นลูกของโทนเมื่อเติมกับเรไรรู้ความจริงก็โกรธมากจึงรีบไปต่อว่าคุณพระเรื่องพินัยกรรมทำให้คุณพระช็อกจนเสียชีวิตทันทีขณะเดียวกันเพิ่มก็รู้ว่าโทนแหกคุกออกมาเขาจึงมั่นใจว่าโทนต้องซ่อนตัวอยู่ในบ้านแน่นอนและเริ่มออกตามหาทั่วบ้านจนมาถึงหน้าห้องเก็บของขณะที่เพิ่มกำลังจะเปิดประตูเข้าไปป้าเอิบก็รีบวิ่งมาบอกว่าคุณพระเสียชีวิตแล้วเพิ่มจึงรีบออกไปหาคุณพระทันทีโทนเห็นว่าในบ้านกำลังวุ่นวายจึงบอกให้จันกับจวงรีบเอาบันไดไปให้เซินเพื่อพาเธอหนีออกมาที่ห้องของคุณพระเติมโกรธมากที่เพิ่มรู้ทุกอย่างแต่ไม่ยอมบอกเขาและยังเชื่ออีกว่าเหตุการณ์ที่เรไรตกบันไดก็เป็นฝีมือของเพิ่มที่ต้องการฮุบสมบัติทั้งหมดเมื่อเพิ่มรู้ว่าเซินเป็นคนบอกความจริงทุกอย่างเขาก็รีบตรงไปหาเซินทันทีขณะนั้นเซินกำลังปีนบันไดลงมาจากระเบียงแต่พอเพิ่มมาเห็นเขากลับผลักบันไดจนเซินตกลงมาโชคดีที่โทนเข้ามารับตัวเซินไว้ได้ทันจากนั้นเพิ่มก็สั่งให้ลูกน้องจับตัวโทนกับเซินกลับเข้าไปในบ้านพร้อมระบายความโกรธใส่โทนอย่างหนักแม้คุณหญิงพันนีจะพยายามห้ามแต่เพิ่มก็ไม่ยอมฟังสุดท้ายเพิ่มกับโทนจึงต่อสู้กันอย่างดุเดือดก่อนที่โทนจะเป็นฝ่ายสู้จนเพิ่มสลบไปได้เซินจึงรีบขอบคุณจันกับจวงที่ช่วยเหลือเธอกับโทนก่อนที่โทนจะขับรถพาเซินหนีออกมาระหว่างทางเซินเห็นว่าโทนเลือดออกมากทั้งคู่จึงแวะไปทำแผลที่บ้านปลายนาแต่ระหว่างที่กำลังทำแผลอยู่เพิ่มก็ถือปืนตามมาถึงบ้านปลายนาด้วยความโกรธที่เซินเลือกจะรักโทนเพิ่มจึงคิดจะยิงโทนทิ้งแต่เซินรีบเข้ามาขวางไว้ในวินาทีนั้นเองเพิ่มกลับนึกถึงความทรงจำดีๆระหว่างเขากับโทนในวัยเด็กทำให้เขาไม่อาจลั่นไกฆ่าโทนได้สุดท้ายเพิ่มจึงตัดสินใจปล่อยโทนกับเซินไปทั้งคู่รีบกราบขอบคุณเพิ่มก่อนจะเดินออกจากบ้านปลายนาไปแต่ขณะที่โทนกับเซินกำลังจะขึ้นรถทั้งสองกลับได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจึงรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านและพบว่าเพิ่มยิงตัวตายไปแล้วระหว่างที่โทนกับเซินกำลังเสียใจนกน้อยของเพิ่มก็บินกลับมาหาเขาเหมือนกับคำที่คุณหญิงพันนีเคยพูดไว้ว่าถ้าใครรักเราจริงสุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาเราเองจากนั้นโทนกับเซินก็ขับรถออกจากบ้านปลายนาเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตคู่ที่สงบและเป็นอิสระร่วมกันจบบริบูรณ์